วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะคะจิ๋วจะมาแนะนำสินค้านะคะอาหารทะเลแปรรูปนะคะของทางเพจเรานะคะก็อันแรกเลยนะคะจะเป็นหมึกกระดอยแห้งนะคะหมึกกระดอยแห้งอันนี้นะคะโลอยู่ที่280 บาทนะคะ1กิโล500 บาทส่งฟรีทั่วไทยนะคะแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นหมึกจอตานะคะหมึกจอตาครึ่งกิโล390 บาทนะคะ1กิโลกรัมนะคะ690 บาทนะคะถ้าใครสนใจนะคะสามารถอินบ็อกซ์มาซื้อกับจิ๋วได้เลยนะคะอันนี้เป็นของชาวประมงนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะโอเคต่อไปนะคะก็จะเป็นหมึกแพใหญ่นะคะอันนี้ครึ่งกิโล450 บาทตัวใหญ่มากเลยค่ะคุณลูกค้าตัวใหญ่มากเลยนะคะพอตักเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอามาแพ็คแล้วก็มาซีมอย่างนี้นะคะดูดลมออกอย่างนี้นะคะแล้วก็แช่เลยนะคะแช่ฟรีซเลยนะถ้าใครสนใจนะคะ450 บาทนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นปลาข้างเหลืองนะคะแบบงาแล้วก็ไม่งานะคะมี2อย่างเลยนะคะอันนี้ส่งฟรีทั่วไทยนะคะแบบงาแล้วก็ไม่งาข้อดีของการที่ซื้อของเพจเราอันนี้นะคะก็จะบอกว่าของเราไอ้เนี่ยมันไม่แข็งนะคะมันทอดแล้วกินกับข้าวอร่อยมากเลยนะคะหอมด้วยนะคะมีแบบงาแล้วก็ไม่งานะคะซื้อ1กิโลกรัมนะคะส่งฟรีทั่วไทยแล้วก็ถุงนี้นะคะจะเป็นถุงละครึ่งกิโลนะคะครึ่งกิโล180 บาทเท่านั้นเองนะคะได้เยอะมากค่ะได้เยอะมากๆเลยนะคะลองซื้อไปทานดูนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะกุ้งแห้งนะคะกุ้งแห้งอันนี้ครึ่งกิโลจะอยู่ที่500 บาทนะคะกุ้งตัวใหญ่มากนะคะให้ดูใกล้ๆนะคะกุ้งตัวใหญ่มากกุ้งตัวใหญ่มากนะคะครึ่งกิโล500 บาทนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็อินบ็อกซ์มาทางเพจเราเลยนะคะส่งฟรีนะคะแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นมันปูนะคะมันปูกระปุกละ100 บาทนะคะถ้าใครได้ลองชิมดูที่บ้านต้องถูกปากถูกใจแน่ๆเลยนะคะก็ถ้ายังไงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพจเราแล้วถ้าสมมติว่าใครสนใจนะคะอยากให้ลองไปทานบางทีลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ได้อยู่จังหวัดประจวบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากกินของสดใหม่ก็คือทางร้านเรานะคะจะส่งเพียงแค่1 วันเท่านั้นเองนะคะ1 วันก็ถึงเลยนะคะก็จะได้ของสดใหม่จากทะเลปากน้ำปลาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วค่ะอย่าลืมนะนี่ครึ่งกิโลได้เยอะมากค่ะ280 บาทนะคะ280 บาทแล้วก็1 กิโลอ่ะ1 กิโลมัน500 บาท1 กิโล500 บาทแต่ส่งฟรีนะคะถ้าอย่างสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะดูสิของเยอะมากเลยพร้อมส่งให้กับลูกค้านะคะพร้อมส่งเลยนะคะเยอะมากดูดิโอ้คือทุกอย่างจะฟรีซไว้หมดนะคะคุณลูกค้าทุกอย่างจะฟรีซไว้หมดเลยนะคะอยากได้อะไรนะคะลองเลื่อนไปดูในเพจของเราเนาะลองเลื่อนไปดูนะคะตรงนี้นะคะก็จะมีแบบฟรีซไว้อย่างนี้นะคะเป็นพวกปลาหมึกนะคะหมึกแดงนะคะหมึกไข่อะไรเงี้ยหมึกไข่แดงอย่างนี้ก็มีนะคะคือได้มาแบบสดๆนะคะแล้วเอามาปิดไว้เลยนะคะอันนี้จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะเจี๊ยบอันนี้นะคะแพ็คละ500 กรัมนะคะ280 บาทนะคะ280 บาทโอเคถ้ายังไงก็มีอีกมีมันปูด้วยคุณลูกค้าขาเยอะมากเนี่ยนี่มันฟิตไว้อย่างนี้เลยนะคะกุ้งมันจะมีอะไรอีกอะกล้ามกุ้งหน้าที่จิ๋วถือกล้ามกุ้งอันนี้กล้ามกุ้งแกะสินค้าขายดีนะคะแต่ว่ามันกระปุกใหญ่นะ500 กรัม500 กรัมยัดลงแบบแน่นๆเลยค่ะคุณลูกค้าอร่อยลองซื้อไปทานดูนะคะได้ลองแล้วจะติดใจนะคะโอ้ของเยอะมากเลยอยากให้ลองชิมอันเนี้ยเอาไปทำอะไรนะผัดกะเพราไปย่างหรือว่าจะทำอะไรอ่ะหมึกมะนาวอ่ะอร่อยลองชิมดูนะคะลองซื้อไปดูสินค้ามีเยอะมากเลยค่ะคุณลูกค้าถ้ายังไงสนใจนะคะอินบ็อกซ์มาทางเพจเราได้เลยนะคะ